สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูไอเดียดีๆมาฝากกันอีกแล้วนั่นก็คือขนมจีบไก่แผ่นข้าวไรซ์เบอร์รี่สำหรับคนรักสุขภาพนะคะและคนทานคลีนทุกคนค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะมาเริ่มทำขนมจีบกันนะโดยที่เราจะสับกุ้งกันก่อนนะคะสำหรับไก่นะคะเราใช้อกไก่สับซึ่งเอาไปปั่นเรียบร้อยแล้วนะมันจะสับกุ้งให้ละเอียดกันนะคะเพื่อที่จะเอาไปปั่นกับอกไก่เพื่อจะเอาไปปั่นกับอกไก่นะคะมันจะได้เนื้อกุ้งยิ่งรอบนะค่ะเราจะใส่รากผักชีลงไปนะคะกระเทียมค่ะพริกไทยนะคะกันนะคะด้วยเนื้อกุ้งที่สับไว้นะคะด้วยสังเกลือค่ะอาคลิปนะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวคีโตค่ะหั่นเต่าไว้นะคะแป้งข้าวโพดค่ะคนส่วนผสมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันเนาะแล้วก็หมักทิ้งไว้นะคะ30 นาทีขึ้นไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปห่อแผ่นเกี๊ยวนะคะซึ่งทำมาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ในคลิปที่แล้วนะคะค่ะเรามาห่อกับแผ่นเกี๊ยวไรซ์เบอร์รี่ที่เราทำเองกันนะคะเราก็แกะแต่น้ำด้านข้างทั้งหมดนะคะแผ่นค่อนข้างบางนะคะที่เราทำเองนะคะซึ่งมันก็จะทำให้เราห่อง่ายแล้วก็ตัวเกี๊ยวนะคะนี่นะคะมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะเราจะเอาไปนึ่งกันนะคะใช้สารแทนความหวานนะคะต้มสายชูหมักข้าวนะคะอันนี้หาซื้อได้ที่ Lazada Shopee มีนะจ๊ะนะคะทิ้งนี้ไม่ทิ้งล่างหมดเลยนะน้ำนะคะเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันค่ะตั้งไฟด้วยไฟเบาๆนะคะแล้วก็รอมันเดือดนะแล้วก็จะเสิร์ฟกันค่ะค่ะเราก็จะใส่นะคะพริกนะคะนิดนึงนะเราก็เสร็จไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะแล้วนะคะเป็นไงคะทั้งสูตรขนมจีบและน้ำจิ้มขนมจีบบอกเลยว่าแซ่บแน่ๆค่ะอร่อยมากๆนะคะสำหรับคนรักสุขภาพค่ะสำหรับคนรักสุขภาพค่ะก็ลองทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ